สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะพบกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐถากูลนะคะวันนี้ก็นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะกฎหมายชาติพันธุ์ฉบับแรกของไทยนะคะเพื่อใช้เป็นทุนทางวัฒนธรรมชาติพันธุ์ค่ะสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืนนะคะนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างความเข้าใจกฎหมายชาติพันธุ์และการพัฒนาฐานข้อมูลชาติพันธุ์ค่ะซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้การขับเคลื่อนภารกิจตามพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พุทธศักราช 2568 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดเป็นรูปธรรมนะคะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพรสิริศักดิ์ดำเกิงค่ะผู้อำนวยการศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะคะรายงานการขับเคลื่อนพระราชบัญญัติซึ่งทางสมส.ค่ะเป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้จัดทำกฎหมายดังกล่าวนี้พร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด76จังหวัดเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวนะคะว่ามีความยินดีอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พุทธศักราช 2568 เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาและมีผลบังคับใช้ในวันที่ 19 กันยายน 2568 ถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทยนะคะที่ให้การคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเป็นระบบและก็ครอบคลุมค่ะกฎหมายนี้ไม่ได้มองพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในฐานะผู้รับการสงเคราะห์นะคะแต่มองในฐานะผู้ทรงสิทธิและก็เป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนมุมมองของสังคมค่ะแล้วก็เปลี่ยนวิถีการทำงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะที่จะต้องทำงานเชิงรุกเพื่อส่งเสริมวิถีชีวิตอัตลักษณ์แล้วก็ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและก็ให้มีความหลากหลายนี่ก็เป็นทุนทางวัฒนธรรมค่ะที่แข็งแกร่งของชาติอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะในโอกาสนี้นะคะท่านก็ได้มอบนโยบายให้กับวัฒนธรรมจังหวัดนะคะในฐานะกลไกหลักในระดับพื้นที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกแห่งค่ะดำเนินงานอย่างใกล้ชิดกับชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อค้นหาและก็ส่งเสริมศักยภาพทุนทางวัฒนธรรมทางด้านของภาษาภูมิปัญญาการแต่งกายอาหารหรือประเพณีต่างๆนะคะให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและก็สร้างความภาคภูมิใจในชุมชนนอกจากนี้ค่ะพระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดให้มีการจัดทำฐานข้อมูลด้านชาติพันธุ์ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะในการวางแผนนโยบายให้ความคุ้มครองที่มีประสิทธิภาพจึงขอมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกแห่งร่วมมือกับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและสมส.ซึ่งมีบทบาทหลักตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ดำเนินการสำรวจจัดเก็บแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่เพื่อให้มีฐานข้อมูลระดับชาติที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานโดยเร็วที่สุดโดยเชื่อมั่นว่าด้วยความรู้ความสามารถและความมุ่งมั่นของวัฒนธรรมจังหวัดและเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็จะสามารถผลักดันให้พระราชบัญญัติฉบับนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และก็เสริมสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและก็ยั่งยืนต่อไปค่ะส่วนทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แพรสิริศักดิ์ดำเกิงนะคะผู้อำนวยการสมส.ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าการประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของประเทศไทยเนื่องจากการประกาศใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พุทธศักราช 2568 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาพระราชบัญญัติฉบับนี้นับเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศไทยค่ะที่ให้การคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเป็นระบบและที่สำคัญนะคะก็คือเป็นการเปลี่ยนมุมมองของสังคมต่อพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์จากเดิมในฐานะผู้รับการสงเคราะห์มาสู่การเป็นผู้ทรงสิทธิและก็เป็นเจ้าของมรดกทางวัฒนธรรมที่มีศักดิ์ศรีเสมอกันกับทุกคนในสังคมค่ะ
เพื่อให้การขับเคลื่อนนะคะภารกิจตามพระราชบัญญัติดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดผลเป็นรูปธรรมสมส.ค่ะในฐานะหน่วยงานที่มีบทบาทหลักตามกฎหมายฉบับนี้จึงได้ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการขึ้นค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญและเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์แก่บุคลากรของกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นกลไกหลักนะคะในการปฏิบัติงานในระดับพื้นที่และก็เป็นการชี้แจงแนวทางแล้วก็เตรียมความพร้อมในการดำเนินการสำรวจจัดเก็บแล้วก็ตรวจสอบค่ะข้อมูลสำหรับการจัดทำฐานข้อมูลด้านชาติพันธุ์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการวางนโยบายตลอดจนบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมสมส.แล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดในการผลักดันนะคะให้ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ได้เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะสำหรับกฎหมายที่ได้มาคุ้มครองแล้วก็ดูแลกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้เชื่อได้ว่าจริงๆในสังคมไทยนะคะไม่ใช่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะคะมีอยู่ตามแค่บนเขาบนดอยจริงๆกระจายมาตัวที่ฉันเองเนี่ยนะคะก็สืบลึกๆลงไปตัวที่ฉันเองก็มีเชื้อสายของไทยพวนนะคะจะว่าไปถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันหลายๆคนนะคะลองถามปู่ย่าตายายดูถ้าเขาทราบนะคะถ้าของดิฉันเนี่ยถ้ามาถามตอนนี้คือไม่มีใครอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็ได้มีการบอกกล่าวกันมาว่าเราเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากไทยพวนแล้วก็มาผสมผสานกับไทยในพื้นราบเนี่ยแหละค่ะแล้วก็กลายเป็นหลายๆท่านเป็นตัวดิฉันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะแค่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเป็นชุมชนแต่หลายๆพื้นที่เนี่ยเขาก็ยังมีกลุ่มเป็นชุมชนอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะอย่างไทยพวนเนี่ยดิฉันก็ทราบมาเหมือนกันว่าอยู่ในทางด้านแถวพิจิตรก็มีหรือว่ากระจายออกมาแถวนครนายกก็มีหลายที่นะคะจริงๆก็เพียงแต่ว่าอาจจะเติบโตแล้วก็ขยายกระจายกันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วดังนั้นเมื่อเหลือน้อยแบบนี้แล้วค่ะก็ควรที่จะต้องมีการจัดทำฐานข้อมูลเอาไว้ให้ถูกต้องและที่สำคัญนะคะในกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้เนี่ยก็ได้มีทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยแหละค่ะมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษาการแต่งกายเสื้อผ้านะคะที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นดังนั้นก็จะอยู่ในกลุ่มอะค่ะในกลุ่มที่เขายังรวมกลุ่มกันอยู่แต่ว่าอย่างเช่นตัวดิฉันเนี่ยก็ห่างหายกระจายมาไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับไทยพวนแล้วนะคะแต่แค่ทราบว่าเรามีเชื้อสายไทยพวนอยู่ในตัวด้วยนั่นเองนะคะมีทั้งจีนมีทั้งไทยพวนมีทั้งอีสานมีครบหมดเลยนะคะอยู่ในตัวของดิฉันเองดังนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบตัวเองอาจจะมีเชื้อสายของกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ด้วยก็ได้นะคะนี่ก็นำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะมาต่อกันนะคะในเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือที่เราเรียกกันว่าอว.นะคะก็ได้มีการเปิดนโยบาย Quick Win ค่ะช่วยคนตกงานแล้วก็เกษตรกรรวมไปถึงนะคะเดินหน้าในเรื่องของโดรนคนละครึ่งนะคะเสริมรายได้สู่เกษตรอัจฉริยะนะคะในเรื่องนี้ค่ะนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.ได้มีการแถลงนโยบายการทำงานค่ะโดยได้กล่าวนะคะว่าตนจะทำนโยบาย Quick Win ที่เห็นผลได้จริงภายในระยะเวลา4เดือนควบคู่กับการต่อยอดนโยบายเดิมที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งอยู่แล้วโดยนโยบายเร่งด่วนแรกก็คือการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนกับภาวะการว่างงานซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นปัญหาในวงกว้างค่ะเพราะสถานการณ์ตลาดแรงงานเปลี่ยนไปนะคะจากการเข้ามาของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ AI ส่งผลให้กำลังแรงงานตั้งแต่ระดับสูงกลางและล่างตกงานเป็นจำนวนมากดังนั้นนะคะกระทรวงอว.ก็จะเปิดการ Up Skill Reskill ให้กับประชาชนโดยให้มหาวิทยาลัยและอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคทั่วประเทศจัด Up Skill Reskill ในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วนและตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานเปิดโอกาสให้แรงงานที่มีประสบการณ์อยู่แล้วได้เข้ามาพัฒนาและเพิ่มพูนทักษะใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานยุคใหม่และกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญค่ะทางกระทรวงอว.เองก็จะดึงหน่วยงานให้ทุนนะคะอย่างเท็ดฟันสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคค่ะมาสนับสนุนทั้งการบ่มเพาะและก็ให้ทุนต่อยอดในการสร้างธุรกิจเพื่อที่จะมีแรงงานที่มีประสบการณ์ได้ผันตัวไปเป็นผู้ประกอบการ SME หรือว่าสตาร์ทอัพอีกทางหนึ่งค่ะ
นอกเหนือจากการกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานแล้วนะคะขณะเดียวกันค่ะกระทรวงอวก็ยังตั้งใจที่จะทำให้นักศึกษาและประชาชนเข้าถึงเทคโนโลยี AI ได้อย่างทั่วถึงที่สุดในระยะ 4 เดือนด้วยนะคะโดยกล่าวต่อค่ะว่านโยบายเร่งด่วนก็คือการช่วยเหลือภาคเกษตรกรรมค่ะซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะคะโดยจะทำโครงการโดรนเพื่อการเกษตรคนละครึ่งเป็นการนำเอาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไปปรับใช้กับประชาชนไปรับใช้สังคมโครงการนี้นะคะจะช่วยให้เกษตรกรได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดการสัมผัสสารเคมีเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานโดยมีรูปแบบของนโยบายนะคะเป็นการช่วยค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายในการใช้บริการโดรนเพื่อการเกษตรคนละครึ่งถือเป็นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาแก้จนอย่างเป็นรูปธรรมรวมไปถึงสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วยค่ะส่งเสริมให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรอัจฉริยะสมาร์ทฟาร์มมิ่งโดยจะนำร่องในพื้นที่ภาคกลางเป็นอันดับแรกก่อนนะคะก่อนที่จะขยายไปยังพื้นที่อื่นขณะเดียวกันค่ะก็จะมีการดึงเครือข่ายผู้ประกอบการ SME และสตาร์ทอัพด้านโดรนเพื่อการเกษตรเข้าร่วมโครงการกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคมาเป็นผู้ให้บริการเช่าโดรนค่ะนอกจากนี้แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการด้านให้บริการโดรนเพื่อการเกษตรรายย่อยอื่นๆสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมได้ดีอีกด้วยนะคะโดยได้กล่าวค่ะว่านโยบายด้านการอุดมศึกษาโดยทางกระทรวงนั้นนะคะพร้อมเดินหน้าสนับสนุนค่าสมัครสอบ TCAS ค่ะเพื่อลดภาระให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครองนโยบายนี้เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยนะคะซึ่งก็ดำเนินการต่อเนื่องแล้วก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นต่อไปในการสอบ TCAS 69โดยจะสนับสนุนค่าสมัครสอบ TCAT ในอัตรา140 บาทต่อคนและค่าสมัครสอบนะคะรอบ3 Admission ในระบบ TCAS เพิ่มเติมโดยผู้สมัครสามารถเลือกสมัครได้สูงสุด7อันดับฟรีค่ะในอัตรา600 บาทต่อคนนอกจากนี้นะคะก็ยังสนับสนุนค่าสมัครสอบวัดความถนัดทางวิชาการและก็วิชาชีพหรือว่า TPAT 1-5 นะคะ TPAT 1นะคะก็จะเสียอัตรา140 บาทต่อคนค่ะส่วน TPAT 2-5 นะคะก็จะเสียในอัตรา140 บาทต่อคนเช่นกันซึ่งก็คาดว่าจะมีนักเรียนและก็ผู้ปกครองได้รับประโยชน์กว่า 733,750 คนด้วยกันรวมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษาในรูปแบบต่างๆให้กับนักศึกษาขณะเดียวกันก็จะเร่งขับเคลื่อนเครดิตแบงก์ค่ะหรือระบบคลังหน่วยกิจนะคะให้เป็นกลไกหลักในการสะสมและก็เทียบโอนหน่วยกิจจากประสบการณ์การทำงานและการเรียนรู้จากแหล่งต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมโดยตั้งเป้าให้มีความพร้อมสมบูรณ์ภายในปี 2570 นี้ค่ะที่สำคัญนะคะอีกหนึ่งนโยบายที่ตั้งใจจะขับเคลื่อนให้สำเร็จนั่นก็คือโครงการมหาวิทยาลัยสีเขียวหรือว่า Green University ค่ะสู่เป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2050 โดยให้ความสำคัญค่ะ 1. การส่งเสริมและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด 2. นะคะการประกาศนโยบาย Net Zero ให้สอดคล้องกับนโยบายของอว.และก็นโยบายของรัฐบาลและ3ค่ะก็คือเป็นการบ่มเพาะนวัตกรรมสีเขียวเพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศและก็ยกระดับขีดความสามารถบุคลากรสู่การสร้างงานและเศรษฐกิจสีเขียวในอนาคตทั้งนี้นะคะจะขับเคลื่อนร่วมกับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะขณะเดียวกันนะคะก็จะนำองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติค่ะเช่นระบบติดตามสถานการณ์น้ำและก็แอปพลิเคชัน Thai Water นะคะจากคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติและก็การใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อติดตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมช่วยเฝ้าระวังแจ้งเตือนวิเคราะห์วางแผนและก็ตัดสินใจแก้ปัญหานอกจากนี้แล้วค่ะก็ยังมีการใช้ข้อมูลดาวเทียมในการติดตามและประเมินสถานการณ์ PM 2.5 ผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะคะซึ่งระบบทั้งหมดที่จัดทำขึ้นนี้นอกจากเป็นการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแล้วยังช่วยพยากรณ์และก็วิเคราะห์สภาพอากาศสถานการณ์น้ำเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับทำการเกษตรให้แม่นยำอีกด้วยค่ะ
นักการเมืองต้องทำในสิ่งที่สมควรทำนะคะไม่ใช่ตัวถ่วงต้องทำหน้าที่ที่สนับสนุนให้ข้าราชการทำงานได้อย่างราบรื่นท่านบอกว่ามีเวลาไม่มากก็คือ4เดือนจึงตั้งใจว่านโยบาย Quick Win จะต้องทำสำเร็จให้ได้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนค่ะก็เป็นคำกล่าวนะคะของทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะคะที่ได้มีการแถลงนโยบายไปค่ะหลายๆอย่างนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะต้องมาดูว่า4เดือน Quick Win เนี่ยนะคะจะทำสำเร็จได้หรือไม่นะคะแต่ว่าต่อให้ไม่สำเร็จแต่ถ้าหากว่ายังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสักวันหนึ่งเมื่อดำเนินการตามแผนที่วางเอาไว้เนี่ยเมื่อสำเร็จเนี่ยเราจะเห็นผลที่ดีแล้วเป็นเห็นผลที่ประชาชนควรได้รับนะคะเพื่อประโยชน์มากที่สุดนั่นเองค่ะมาต่อกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วสำหรับแอปพลิเคชันนะคะที่เขาเตรียมที่จะทำในส่วนของการเช็คว่าน้ำจะมามากน้อยขนาดไหนมายังไงมาเมื่อไหร่นะคะมีการคำนวณวิเคราะห์ซึ่งอันนั้นก็ต้องไปติดตามว่าจะใช้นวัตกรรมอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องนี้ค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชค่ะได้ยืนยันว่าสถานการณ์น้ำไม่น่ากลัวนะคะไม่ต้องกังวลเมื่อเทียบกับปี54ตัวเลขต่ำกว่ามากแม้ว่าฝนอาจจะเพิ่มขึ้นค่ะนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำขณะนี้นะคะว่าได้มีการประชุมประเมินสถานการณ์น้ำแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ประชุมไปแล้วด้วยเช่นกันซึ่งฝ่ายพยากรณ์ได้แจ้งค่าน้ำฝนมาค่ะว่ามีฝนตกมากกว่าปกติในพื้นที่ภาคเหนือแต่ว่าในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนเศรษฐกิจมากกว่าเดิมทำให้จึงมีการพูดคุยกันกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานกรมอุตุนิยมวิทยาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือสสน.รวมไปถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ซึ่งต้องปรับการระบายน้ำ2เขื่อนใหญ่นะคะนั่นก็คือเขื่อนสิริกิติ์และก็เขื่อนภูมิพลโดยเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะคะได้มีคำสั่งให้ปล่อยน้ำทั้ง2เขื่อนไม่เกิน30ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ว่าในช่วง2วันที่ผ่านมามีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจึงต้องปรับการระบายน้ำเพิ่มโดยดูตามสถานการณ์ค่ะก็อาจจะปรับเป็น 40-50 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งรวมทั้ง2เขื่อนนะคะในช่วงวันที่6ถึง8ตุลาคมที่ผ่านมาต้องดูสถานการณ์นะคะอาจจะต้องมีการปรับในส่วนของเขื่อนสิริกิติ์เพิ่มเติมแล้วก็ส่วนของเขื่อนภูมิพลยังคงไว้ค่ะหากต้องการปรับเพิ่มทั้ง2เขื่อนก็ต้องมีการบริหารน้ำที่ลงมานะคะจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาไม่เกิน 2,500 ถึง 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็ให้ระดับไม่เกิน17เมตรซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการปรับรอบน้ำนะคะอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ค่ะโดยจะมีการพูดคุยหารือกันอีกทีหนึ่งจากการประเมินน้ำฝนที่ยังไม่มีความแน่นอนซึ่งก็ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะภาพรวมท่านบอกว่าไม่น่ากังวลค่ะตัวเลขที่นำมารายงานต่อที่ประชุมนะคะตัวเลขของปีนี้เมื่อเทียบกับปี54ยังถือว่าต่ำกว่าแล้วก็ปริมาณช่องว่างของเขื่อนที่สามารถเก็บกักน้ำได้ก็มีมากกว่าอาจไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนปี2554นะคะในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครกังวลที่สุดนะคะก็คือในส่วนของพื้นที่ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำค่ะเพราะว่าจะโดนน้ำก่อนซึ่งทางปภ.และกรุงเทพมหานครก็คงต้องเตรียมการป้องกันกันต่อไปค่ะอันนี้ก็เอามาฝากคุณผู้ฟังนะคะหลายท่านอาจจะกังวลใจหลายท่านอาจจะกังวลใจนะคะหรืออาจจะต้องเตรียมรับมือหรือไม่นะคะแต่ดูแล้วก็ไม่น่าจะต้องถึงขนาดนั้นแม้ว่าจะมีการระบายน้ำออกมานะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าณวันนี้แล้วฝนก็ยังตกกันอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะว่ามันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นเรื่องของการอุดตันในท่อระบายน้ำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมด้วยนะคะดังนั้นเขตไหนดูแลกันก็ต้องดูแลในส่วนนี้ให้เรียบร้อยด้วยตัวเราเองก็ด้วยนะคะไม่ทิ้งขยะลงตามพื้นถนนนะคะเพราะว่าสุดท้ายมันก็จะไปกองอยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ห้างร้านต่างๆนะคะการอุดตันของไขมันนะคะที่อยู่ตามท่อนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นสำนึกของสังคมของตัวห้างร้านเหล่านั้นเองนะคะที่เราก็จะเห็นกันอยู่นะคะทอดเสร็จบางที่ก็เทลงท่อตรงนั้นเลยนะคะทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆในเรื่องนี้เอาละค่ะหมดเวลาของรายการเปิดขึ้นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตราสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569
ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวนสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญสู่เส้นทางทหารอาชีพ